for a brighter tomorrow ก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆชาว ROV นะครับมาอยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับการเล่นเกมเมอร์เนี่ยครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวสกินใหม่ของโมทอสนะครับสกินชื่อว่า Foreign King นะครับสกินนี้นะครับโคตรเท่นะครับดูครับนี่แปลงร่างมาแล้วครับแปลงโฉมคืนชีพนะครับเจ้าชายคืนชีพนะครับชื่อว่า Foreign King ครับสกินนี้ครับส่วนใครที่ถามว่าสกินกะโหลกยังอยู่หรือเปล่าครับขอตอบเลยเขายังอยู่นะครับท่านจะได้รับสกินนี้ฟรีนะครับ Foreign King ครับแถมได้เจ้ากะโหลกสกินกะโหลกยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่โคตรเท่เลยครับเจ้าชายนะครับคืนชีพมาแล้วครับ Foreign King นะครับพระราชานะครับก็ไปดูว่าสกิลติดตัวของมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ครับใครเล่นโมทอสอยู่ก็สังเกตดูนะครับโมทอสจะเพิ่มเกราะให้กับตัวเอง28หน่วยครับตามเลเวลฮีโร่นะครับผมก็ไม่รู้นะครับเป็นคนเล่นโมทอสไงแต่รูปแบบสกิลอื่นๆก็เปลี่ยนไปแน่นอนนะครับผมก็จะไปทดลองในโหมดฝึกให้ดูแล้วกันนะครับว่าสกิลมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับไปทดลองเลยนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมดฝึกนะครับผมก็จะทดลองสกิลต่างๆให้ดูนะครับว่ามันใช้งานยังไงบ้างครับมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับก็มาทดลองกันเลยครับไม่เสียเวลานะครับมาดูที่สกิล1เลยนะครับหลังการใช้สกิลการโจมตีปกติขั้นถัดไปครับจะพุ่งไปหาศัตรูครับในระยะครับสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับและลดความเร็วเคลื่อนที่ศัตรูเป็นเวลา 90% นะครับลดความเร็วเคลื่อนที่ศัตรู 90% เป็นเวลา1วินาทีและสร้างความเสียหายเวทเท่ากับ 1% ของ HP สูงสุดของศัตรูนะครับและเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับโมทอสเป็นเวลา5วินาทีนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับเพิ่มความเร็วนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ฟันเข้าไปที่ศัตรูครับนี่มีรูปแบบเครื่องหมายมาร์กติดหัวด้วยนะครับคล้ายๆกับเจาะเกาะนะครับนี่ดูนะครับนี่ประมาณนี้นะครับสกิล1ของโมทอสครับมาดูที่สกิล2เลยนะครับโมทอสจะเรียกพูดผีออกมาครับสร้างความเสียหายเวท125หน่วยครับแก่ศัตรูรอบๆนะครับเป็นระยะเวลาสูงสุด5วินาทีนะครับก็ประมาณนี้นะครับทำให้ดูนะครับนี่มีเปลี่ยนไปนะครับโคตรเท่ครับดูครับมีดาบออกมารอบตัวนะครับนี่ครับเป็นยังไงล่ะโมทอสโฉมใหม่ครับเจ๋งกว่าเดิมนะครับก็ประมาณนี้ครับส่วนอันติของโมทอสครับไม่เสียเวลาครับไปอ่านกันเลยนะครับโมทอสจะกระโดดโจมตีศัตรูในระยะสร้างความเสียหายในกายภาพนะครับเป็นวงกว้างครับพร้อมกับทำให้ศัตรูลอยขึ้นครับในขณะเดียวกันวงแหวนเวทแห่งความตายจะปรากฏขึ้นครับสร้างความเสียหายเวทเพิ่มอีกนะครับแก่ศัตรูบริเวณรอบๆนะครับทุก1วินาทีก็ประมาณนี้นะครับสกิลอัลติเมทของมันนะครับก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมไม่เคยเล่นมอทอสไงเพื่อนคนไหนเล่นมอทอสก็สังเกตด้วยนะครับเรามาทดลองกันเลยนะครับสกิล1นี่ก็ประมาณนี้นะครับกดใช้ได้เลยนะครับนี่ลอยขึ้นสตันด้วยนะครับประมาณนี้ครับจะสร้างแสดงผลระยะสกิลได้ชัดเจนมากเลยนะครับตอนนันตีเห็นไหมครับอีกทีนึงนะครับก็ประมาณนี้ครับร่างใหม่ของมอทอสนะครับเราไปดูอีกทีนึงนะครับถ้าคนไหนเห็นไม่ชัดผมก็จะทำการเข้าไปตีมันในป้อมเลยนะครับมาเลยนี่ครับสกิล1ครับสกิล1ครับสกิล2ครับมีดาวออกมานะครับส่วนสกิลเดเมจครับนี่ครับนี่ฟันดาบเข้าไปอีกทีนึงครับนี่ครับเห็นไหมครับแล้วก็ประมาณนี้ครับกับการรีวิวสกินของโมทอสนะครับสกินใหม่ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับยังไงก็ไปเจอกันที่เซิร์ฟไทยกับสกินนี้สกินฟรีนะครับสกินเก่าก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ดีใจด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับbrighter tomorrow ก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆชาว ROV นะครับมาอยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับการเล่นเกมเมอร์เนี่ยครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวสกินใหม่ของโมทอสนะครับสกินชื่อว่า Foreign King นะครับสกินนี้นะครับโคตรเท่นะครับดูครับนี่แปลงร่างมาแล้วครับแปลงโฉมคืนชีพนะครับเจ้าชายคืนชีพนะครับชื่อว่า Foreign King ครับสกินนี้ครับส่วนใครที่ถามว่าสกินกะโหลกยังอยู่หรือเปล่าครับขอตอบเลยเขายังอยู่นะครับท่านจะได้รับสกินนี้ฟรีนะครับ Foreign King ครับแถมได้เจ้ากะโหลกสกินกะโหลกยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่โคตรเท่เลยครับเจ้าชายนะครับคืนชีพมาแล้วครับ Foreign King นะครับพระราชานะครับก็ไปดูว่าสกิลติดตัวของมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ครับใครเล่นโมทอสอยู่ก็สังเกตดูนะครับโมทอสจะเพิ่มเกราะให้กับตัวเอง28หน่วยครับตามเลเวลฮีโร่นะครับผมก็ไม่รู้นะครับเป็นคนเล่นโมทอสไงแต่รูปแบบสกิลอื่นๆก็เปลี่ยนไปแน่นอนนะครับผมก็จะไปทดลองในโหมดฝึกให้ดูแล้วกันนะครับว่าสกิลมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับไปทดลองเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมดฝึกนะครับผมก็จะทดลองสกิลต่างๆให้ดูนะครับว่ามันใช้งานยังไงบ้างครับมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับก็มาทดลองกันเลยครับไม่เสียเวลานะครับมาดูที่สกิลหนึ่งเลยนะครับ